สวัสดีครับคุณผู้ชมผมเต้ปิติศักดิ์ เยาวานานนท์ครับวันนี้โอกาสดีครับได้นำคุณผู้ชมเดินทางมาอยู่ที่ท่าเทียบเรือบ้านเพจังหวัดระยองนะครับเพื่อมาตามติดภารกิจของกรมประมงนะครับในการตรวจเรือประมงในทะเลนะครับโอ้โหฟังดูแล้วเท่มากๆเลยนะครับแต่รายละเอียดในการทำงานนะครับขั้นตอนต่างๆของเจ้าหน้าที่กรมประมงจะมีอย่างไรบ้างนั้นอย่ารอช้าเลยนะครับลงเรือตามผมมาพร้อมๆกันเลยดีกว่าไปกันครับขออนุญาตนะครับครับสวัสดีครับ ครับ พี่นัทท่านผอไว้ เชิญเลยครับ นะ เชิญนั่ง ขอบคุณครับผม ครับพอดีกำลังนั่งวางแผนในเรื่องการออกตรวจเรือประมงในทะเลกันอยู่พอดีนะครับ โอกาสดีเลยครับคุณผู้ชมก็ถือโอกาสเลยเลยนะครับที่จะขออนุญาตออกไปตรวจเรือประมงในทะเลด้วยคนเลยยินดีเลยครับยินดีเลยครับนี่กำลังดูแผนที่กันอยู่เลยเรากำลังวางแผนในการเดินเรือนะครับในการเดินเรือในพื้นที่เป้าหมายที่จะไปตรวจเรือประมงนะครับซึ่งเป็นภารกิจที่จะต้องออกปฏิบัติในวันนี้สำหรับการตรวจเรือประมงในทะเลเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญของกรมประมงโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อควบคุมเฝ้าระวังการทำประมงไม่ให้มีการทำประมงที่ผิดกฎหมายรวมถึงการรวบรวมข้อมูลการทำการประมงเพื่อการจัดการกำหนดมาตรการจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำที่เหมาะสมและปราบปรามจับกุมดำเนินคดีผู้ทำการประมงโดยฝ่าฝืนพระราชกำหนดการประมงพุทธศักราช 2558 และกฎหมายที่เกี่ยวข้องนั่นเองครับกองตรวจการประมงนะครับที่เจ้าหน้าที่ทุกนายทำงานกันอยู่เรามีภารกิจหลักนะครับในการตรวจเรือประมงในทะเลนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานหลักของกรมประมงในเรื่องของการตรวจเรือประมงในทะเลซึ่งการตรวจเรือประมงในทะเลเนี่ยมันจะมีการตรวจเรามีการตรวจ3ลักษณะนะครับคืออย่างเช่นวันนี้เนี่ยเป็นประเด็นแรกคือการตรวจเรือประมงในทะเลปกตินะครับอย่างที่2ก็คือการตรวจเรือประมงที่มีพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงในการทำการประมงผิดกฎหมายซึ่งตรงนี้จะประมวลมาจากสถานการณ์การวิเคราะห์ของศูนย์เฝ้าระวังการทำการประมงของกรมประมงนะครับประเด็นที่3ก็คือการตรวจเรือประมงที่ทำการประมงผิดกฎหมายซึ่งหน้าในการตรวจเราจะมีตรวจอยู่3อย่างคือตรวจเรือนะครับตรวจเครื่องมือประมงตรวจคนตอนนี้ตามพระราชกำหนดการประมงพุทธศักราช 2558 นะครับซึ่งโทษจะสูงมากนะครับโทษปรับตั้งแต่ 50,000 จนถึง 60 ล้านกฎหมายมองว่าเรือมีขนาดใหญ่ย่อมมีประสิทธิภาพในการทำการประมงที่ค่อนข้างสูงกว่าเรือขนาดเล็กเพราะฉะนั้นโทษปรับจะเอาตามขนาดตามก้อนของเรือประมงเดี๋ยวเราอาจจะได้เห็นเรือประมงที่เราจะทำการตรวจกันใช่ไหมครับครับผมเรือโชคชัยเจริญ 99 จากเรือตรวจประมง 701 ขออนุญาตเทียบเรือกลับขวาเพื่อทำการตรวจสอบเอกสารบุคคลประจำเรือครับคุณผู้ชมครับขณะนี้นะครับเราได้อยู่กับเรืออวนลากคู่นะครับซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ลงเข้าไปทำการตรวจเรือแล้วนะครับที่เขามายืนเรียงกันอยู่เนี่ยเขากำลังทำอะไรขั้นตอนไหนบ้างครับนี่อยู่ในส่วนของขั้นตอนหลังจากตรวจเอกสารประจำเรือนะครับตอนนี้อยู่ขั้นตอนของการตรวจแรงงานประจำเรือนะครับคือตรวจคนต่างด้าวโดยหนึ่งเรียกแรงงานทั้งหมดมารวมกันพร้อมเอกสารประจำตัวนะเพราะมีบัตรทำงานของคนต่างด้าวและเอกสารอื่นๆนะครับขั้นแรกก็นับจำนวนแล้วตามจำนวนที่เรือได้แจ้งไว้ก่อนออกหรือเปล่าว่าแรงงานจำนวนกี่คนเราจะต้องดูในใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์ว่ามีเครื่องมือโอลากที่ขอไว้กี่ปากนะครับกี่ชุดก็ต้องตรงแล้วโอลากนี่ก็กฎหมายกำหนดว่าขนาดตาวนก้นถุงต้องไม่ต่ำกว่า4 เซนติเมตรหลังจากตรวจแรงงานนะครับแรงงานในเรือเสร็จก็ตรวจเครื่องมือประมงแล้วก็ดูว่าล็อกบุ๊กเขียนถูกต้องหรือเปล่าล็อกบุ๊กคือสมุดจดบันทึกการทำการประมงคือลักษณะของการควบคุมการประมงมันต้องตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกขั้นตอนนี่ครับกรมประมงเขามีหน่วยงานที่ต้องมาตรวจตราแล้วก็ดูแลทรัพยากรของพวกเราประชาชนคนไทยทุกๆคนอยู่ที่นี่ด้วยความทุ่มเทด้วยความมุ่งมั่นนะอย่างเต็มที่เลยนะครับคือวันนี้ถ้าหากว่าไม่ได้ตามท่านผอ.มาเนี่ยผมก็คงไม่ได้เห็นรายละเอียดการทำงานซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเพื่อผลประโยชน์ของประเทศไทยของพวกเราประชาชนชาวไทยทุกๆคนนะครับป้องกันการทำประมงผิดกฎหมายนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผอ.จรุศักดิ์ในหน้าที่นี้มากๆเลยนะครับครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเราอยากจะเห็นอนาคตของภาคการประมงไทยมีความมั่นคงและยั่งยืนนะครับเราทุกๆคนก็ควรจะต้องหันมาใส่ใจ และให้การสนับสนุนกับการทำประมงที่ถูกต้องตามกฎหมาย และถูกต้องตามกฎระเบียบข้อบังคับอย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อให้เกิดการบริหารจัดการและการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางทะเลที่ถูกต้องควบคู่ไปกับการทำประมงที่มีความมั่นคงได้นั่นเองครับ